วัสดีทุกท่านเลยนะคะ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดมาสเตอร์คลาสวันนี้ค่ะเราชวนมาสเตอร์ผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนาบุคลิกภาพด้านการสื่อสารของศิลปินใน GMMTV มา นั่นก็คือครูกรีนด้านบนสวัสดีครับสวัสดีครับจับมือต้องจับมือขอต้อนรับครูกรีนนะคะเข้าสู่ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดเดี๋ยววันนี้ครูกรีนจะมาสอนจะมาพัฒนาบุคลิกภาพน้องๆให้ดีขึ้นน้องๆได้ข่าวว่าเขาเตรียมตัวอยู่เตรียมตัวเลยคือข้างหลังเมื่อกี้หลังเวทีเนี่ยมีการซ้อมคิวกันเรียบร้อยแล้วบ็อกกิ้งอะไรคือหมดรับรองตาเหลือกแน่นอนขอเสียงปรบมือต้อนรับ3สุดยอดศิลปินซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยเจนันตาสวัสดีทุกคนพร้อมๆกันอีกครั้งหนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผ่านมาจนถึงเอพิโซดสุดท้ายแล้วก็คือเขาทำกันมาเป็นพันๆเอพิโซดแค่ห้าพอพวกเรามาปิดซีซั่นเลยก็ถือว่าเป็นการปิดตัวได้ดีคนดูน่าจะได้ทักษะไปหลายอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องราวรอบตัวแต่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันเป็นเรื่องราวนอกบ้านขอตกใจใหญ่กว่านี้แต่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่ะมันเป็นเรื่องราวนอกบ้านได้เราจะกลับเข้ามาเรื่องราวใกล้ตัวกันบ้างนะคะก่อนที่จะสื่อสารกับคนข้างนอกต้องมีการสื่อสารกับคนในบ้านให้ดีก่อนสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่นะคะจะต้องเรียนรู้ให้เข้ากับรุ่นใหญ่นั่นก็คือการมี social skill สำเนียงเลิศมันเป็นทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมเราจะมาเน้นการสื่อสารกับสถาบันครอบครัวที่เป็นสังคมที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะทีนี้ต้องถามน้องๆก่อนนะครับพูดถึงครอบครัวใครอยู่กับครอบครัวบ้างผมครับทีนี้เวลาอยู่กับครอบครัวต้องมีลิ้นกับฟันถูกไหมฮะใช่มีใครมีปากมีเสียงมีใครแบบมีปัญหาอะไรบ้างมั้ยประจำเลยครับผมประจำได้ยังไงบ้างเล่าแบบแซ่บๆให้เราฟังซะหน่อยอย่างเช่นแบบแม่บอกว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อนวัยรุ่นแล้วขอทำนี้ก่อนขอทำนู้นก่อนจนแบบเราลืมทำหรือว่าเราไม่ได้ทำสุดท้ายก็แม่ก็มาว่าเราอะไรระหว่างพูดน้ำตาจะไหลแล้วไม่เป็นไรนะลูกแล้วน้ำตาลล่ะฮะคือจริงๆแล้วตอนที่อยู่กับพ่อแม่มันก็มีเนี่ยปัญหาเงี้ยแต่ว่าพอแยกกันแบบหมายว่าอยู่ไกลที่กันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีเป็นในเรื่องของความแบบห่วงลูกสาวมากความห่วงโบราณใดๆห่วงมากมันต้องห่วงเพราะว่าลูกสาวสวยแต่ว่าวันนี้เนี่ยสกิลที่เรามาเรียนกันเนี่ยนั่นก็คือโซเชียลสกิลใช่ครูกรีนคิดว่ามันสำคัญแค่ไหนเอาเป็นว่าเมื่อไหร่มนุษย์ที่จะต้องอยู่ร่วมกันทักษะเชิงสังคมสำคัญอยู่แล้ววันนี้เนี่ยอยากจะเจาะลึกๆหน่อยสัก3ประเด็นเกี่ยวกับโซเชียลสกิลพอมันมีนะฮะมีสาระนะเราใช้สูตรนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แบบทุกคนสามารถเอากลับไปฝึกได้เลย ECE E แรกคือ empathy เยาวชนออกเสียงพร้อมกันลูก empathy คือความเห็นอกเห็นใจสมมุติเราขับรถอย่างเงี้ยมีรถตัดหน้าอย่างเงี้ยใจคิดอะไรหนูไม่ได้ใครตัดหน้าเราทำไมนั่นแหละวัดง่ายๆเลยว่าในใจเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากแค่ไหนC คืออะไรฮะ C คือ communication my god เด็กๆเยาวชนออกเสียงตามลูก1 2 3 communication พวกเรารู้จักแจ็คหม่ากันไหมแจ็คหม่ารู้จักแจ็คหม่าเนี่ยยังเคยพูดเอาไว้เลยว่าในทุกวันนี้ฮะ AI มันทำงานแทนมนุษย์ได้เกือบ 100% แล้วเขาบอกมีเพียงแค่สกิลเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์ยังคงสามารถอยู่เหนือ AI ได้คือ soft skill ซึ่งหมายความรวมถึง communicationส่วน E สุดท้าย emotional agility มันคือ
ความที่เรารู้ทันตัวเองหรือเปล่าว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่คือบางคนนะตำรานี่แน่น แต่ถึงเวลาที่จะจัดการกับชีวิตตัวเองจริงๆจัดการไม่ได้เพราะว่าตามไม่ทันว่าตัวเองกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ นี่ ฉะนั้นวันนี้เราต้องมาเรียนเทคนิคกัน โอเค อย่างเรื่องง่ายๆเลยครับที่เราต้องเรียนรู้เนี่ย อ่า ครูกรีนคิดว่ามันคือเรื่องอะไรครับผม โอ้โหเอาง่ายเลยครับตอนนี้ที่ทุกคนนั่งอยู่ตรงเนี้ยอย่าขยับอย่าเพิ่งขยับเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันตั้งแต่เบสิกเลยคือถ้านั่งท่าเดินนะฮะร่างกายน้ำเสียง สีหน้าสายตาเขาเรียกรวมๆว่า body language ขนาดเรานั่งอยู่เนี่ยจริงๆแม้เราไม่พูดนะจริงๆร่างกายเรากำลังสื่อสารแทนเราอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียก outer ใช้ร่างกายแบบไหนบางทีมันสื่อสารอยู่กับอีกพาร์ทหนึ่งที่เราจะต้องมาเรียนกันวันนี้ inner part ค่ะ ดังนั้นนะฮะเราจะต้องมาปรับพื้นฐานการสื่อสารเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในครอบครัวให้มีความสุขนะฮะเรียกว่าเป็นการชักสุขเข้าบ้านอย่างแท้จริง โอ้ my god โอ้ my god โอเคแล้วเอาสิ่งแรกเลย body language เนี่ยมันคืออะไรบ้าง นะทุกคนพูดตามนี้หน่อยนะ จ้ะ ฮะเสียงตาตัว1 2 3 เสียงตาตัวเฮ้ยเสียงตาตัวเฮ้ยเสียงตาตัวเฮ้ยเฮ้ยเสียงตาตัว เสียงตาตัวเขาบอกว่าเป็น 3 อย่างที่ภายนอก แล้วคนเรามันจะเซนส์ได้ง่ายโดยที่บางทีเราไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำหลักการของมันง่ายให้เปิดเสมอเปิดอย่างที่หนึ่งคือเปิดเสียง เวลาคุยกันเป็นไหมครับบางคนคุยกันแค่เนี้ยเป็นไงฮะสบาย ตกอยู่ข้างหน้า ฉะนั้นแบบที่ 1 อุดรูรั่วเรื่องการใช้เสียงซะด้วยการเปิดเสียงไปแล้วอย่างที่ 2เขาเรียกเปิดตาฮะเขาบอกเวลาใช้ตาบางคนใช้แค่หางใช้แค่เนี้ย สวัสดีสนุก แล้วบ่อยครั้งบางทีเราไม่ใช้ด้วยซ้ำอาการแบบนี้เขาเรียก eyes off ฮะเอเจสมมุติเป็นน้องชายกินเดินเข้ามาบอกเฮ้ยพี่กินข้าวกัน เฮ้ยพี่กรีนกินข้าวกัน ไม่ว่าครูกรีนจะพูดกลับไปว่าอะไรก็ตามแต่ eyes มัน off อยู่เปิดเสียงแล้วเปิดตาแล้วกับอย่างสุดท้ายเยาวชนพูดตามเปิดตัว1 2 3 เปิดตัว เปิดตัวคือเขาบอกคุยกับใครให้ใช้เข่า ฮะ คุยกับใครให้เทิร์นเข่าไปที่คนนั้น เช่นพี่กินคุยกับเจบอกเป็นไงกินข้าวยัง มีปัญหา แรงบ้างดูเหมือนไม่เคยเข้าคลาสคุยกับใครใช้เข่าเทิร์นไปที่เขาเอาตาไปแปะไว้ที่เขาอายจอนายตาต่อตาและที่สำคัญเปิดเสียงฮะง่ายมา body language แบบง่ายๆทีนี้พอเราเรียนเรื่องเสียงตาตัวไปแล้ว ค่ะ นะฮะอย่าลืมต้องเอาไปใช้กับคนในครอบครัวด้วยเพราะหลายคนจะมีแนวคิดว่าคนในครอบครัวคือมันเป็นคอมฟอร์ทโซนจะทำอะไรก็ท ใช่ ำต้องเอาไปผสมกับเรื่อง negotiate ด้วย โอ้ my god negotiate คือการต่อรองกันโน้มน้าวเรามาแชร์ง่ายๆสัก5เทคนิคแล้วกันโน้มน้าวแบบที่ 1 พูดในสิ่งที่คนชอบ พูดในสิ่งที่คนชอบ หาให้เจอครับว่าอีกฝั่งหนึ่งชอบอะไร พี่ก็จีดูทรงไม่น่าจะชอบใส่ชุดสบายปรากฏว่าเขาชอบเสียงเล่ชอบเสียงดวงลอยกระทงปีนี้มีสอยดาวไปไหม โอ้ยไปสิไป ใช่ไหมฮะอย่างที่ 2 พูดในสิ่งที่คนไม่ชอบ พูดในสิ่งที่คนไม่ชอบ เวลาโน้มน้าวคนเนี่ยสามารถหยิบสิ่งที่เขาไม่ชอบมาโน้มน้าวได้ ลูกจะออกจากบ้าน แม่พูดขึ้นมาเลยบอก ถ้าออกคืนเนี้ยพรุ่งนี้ถ้าจะขอแม่ 20,000เนี่ยแม่ไม่ให้นะเป็นผม ไม่ออก ไม่ออกอย่างที่ 3ผมบอกจะโน้มน้าวใครให้สร้างตัวเลือกพี่กินอยากชวนน้ำตาลไปกินข้าวน้ำตาลวันศุกร์หรือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ดีวันไหนว่างเราไปกินอะไรกันหน่อยไหมพิซซ่าก็ได้ส้มตำก็ได้หรือว่าแบบอาหารไทยฟิวชั่นก็ดีนะ มีตัวเลือก มีตัวเลือกพอมีตัวเลือกปุ๊บคนเขาเซย์เยสง่ายขึ้นอันที่ 4ทำไงก็ได้ให้คู่สนทนาได้รับการยอมรับ อยากให้เอเจช่วยเช็ดกระจกให้หน่อยเจลูก2 เจเลยนะลูกนะครับ ครั้งก่อนที่หนูเช็ดกระจกไปหนูเช็ดสะอาดมากเลยนะหุยแม่สูงไม่เท่าหนูหรอกช่วยเช็ดให้แม่หน่อยได้ไหมลูกแม่จะได้อยู่ไหน เกิดความภูมิใจ ใช่ไหมและข้อห้ามสุดท้ายคือทำให้เขารู้สึกพิเศษแค่เขาหนูก๊อตถ้าปาร์ตี้คืนนี้ไม่มีหนูก๊อตนะ เพื่อนไม่มีใครไปฉะนั้นหนูก๊อตอันนี้คือยังไงพิเศษแค่เฉพาะหนูก๊อต ใช่ เทคนิคเนี้ยของอาจารย์เซเซกิเคจิเขาพูดเอาไว้ซึ่งเป็นเครื่องมือง่ายๆ ที่เราจะสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้สึกโน้มน้าวแล้วก็ยอมทำตามอะไรเนี่ยได้ง่ายขึ้นแต่ครั้นว่าจะไปสอนเปล่าๆปี้ๆมันก็จะกระไรอยู่ฮะ จังเซ กิจกรรมของเราวันนี้เป็นกิจกรรม negotiate นะฮะโน้มน้าวเจรจาต่อรองเราแบ่งคู่เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
กติกาเป็นแบบนี้ครับ2คนจะมีเวลา1 นาทีครึ่งน้ำตาลจะต้องยืมเงิน AJ ด้วยเหตุผลที่ว่าน้ำตาลรู้สึกปวดท้องแบบมันไม่ไหวหรอกมันแบบว่ามันปวดท้องในขณะที่ AJ ก็มีความต้องการ AJ ไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วก็จะมายืมเงินน้ำตาลเหมือนกันหาเหตุผลของตัวเอง make sure ว่าเสียงใช้แล้วตาใช้แล้วตัวใช้แล้วเทคนิคได้เอามาผสมไหมยากไหมคะคิดว่าโจทย์นี้มันยากไหมทั้งสองคน ท้าทายครับ ท้าทาย สบาย สบาย พร้อมไหมฮะคุณน้ำตาลและคุณ AJ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเวลา1 นาทีครึ่งจับเวลา เฮ้ย เอเจยุ่งอยู่เปล่า อ๋อไม่ครับ พอดีพี่มีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อย แป๊บนึงครับ ไหวเปล่า โอ้ไวครับมีอะไรครับพี่ คือช่วงนี้พี่เดือดร้อนนิดหน่อยอะแต่ว่าก็ไม่ได้จะมายืมเงินหรอกแต่แบบก็เรียกว่ายืมก็ได้แต่ว่าคือตอนเนี้ยพี่เป็นโรคกระเพาะแล้วเงินก็ยังไม่ออกแต่ว่าพี่เข้าใจนะมันอาจจะดูแปลก เพราะว่าเราสองคน ครับ ไม่สนิทกัน พอดีว่าผมก็มีเรื่องเดือดร้อนที่จะต้องการความช่วยเหลือจากพี่เหมือนกันนะครับ คือว่าผมไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวพี่แล้วผมอาจจะอยากจะยืมพี่สักประมาณ 5,000นะพี่พรุ่งนี้หรือมะรืนเนี้ยครับแล้วผมก็จะคืนพี่เลยครับเพราะ เข้าใจแต่ว่าจริงๆพี่แบบจริงๆกับหมอนัดพี่ก็เลยพี่จริงๆอ่ะพี่มาคุยกับเอเจอ่ะเพราะพี่จำได้ว่าตอนที่เราเคยไปเอาท์ติ้งกันอ่ะแล้วพี่เล่นเกมอ่ะแล้วน้องอ่ะเป็นคนเดียวที่แสดงความห่วงใยพี่ว่าเอ้ยพี่ไหวไหมแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่คือพี่แบบพี่ซาบซึ้งแบบไม่ เข้าใจพี่แต่แบบพี่ให้ผมสัก5,000เนี่ยผมคงคิดอะไรออกครับพี่แบบกินข้าวแล้วผมอาจจะแบบไปคุยกับเจอะพี่ แต่แบบน้องเข้าใจพี่ใช่ป่ะว่าแบบ ผมเข้าใจพี่มากจริงๆพี่แต่ว่าอุ๊ยเนี่ยท้องร้องแล้วพี่โอ๊ยท้องร้องแล้วอะ งั้นพี่ขอตาย ปดมาเป็นไงบ้างฮะดูการแสดงชั้นนำ มันดูมีการดึงเอาหลากหลายเทคนิคในการแสดงและการโน้มน้าวมาใช้ คือมันดูไม่ออกว่าจะสงสารใครดี เมื่อตะกี้ถ้าทุกคนสังเกตภาษากายของน้ำตาลในช่วงใกล้ๆจะจบน้ำตาลมีการทัชอะนี่คือคอมพลีทเลยนะเสียงตาตัวเขาบอกว่าถ้าอยากให้เราสนิทกับเขาขั้นสุดคือลดระยะขั้นสุดคือการทัชมีการทัชอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมทัชคือเราเอามือขึ้นมาประกบเคิร์น้ำตาลมีการพยายามที่จะทำให้ AJ รู้สึกพิเศษน้องอะเป็นคนเดียวเลยนะตอนไปเอาติ้งที่ห่วงใหญ่พี่แต่ทีนี้มันก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมที่2คนทำไปโดยไม่ได้รู้ตัว เรื่องแรกเลยทุกคนพูดตามนะฮะรุกก่อนได้เปรียบ รุกก่อนได้เปรียบ เมื่อตะกี้คนเปิดเกมคือน้ำตาลในสเตจของ negotiate ใครเปิดก่อนคนนั้นน่ะได้เปรียบ เพราะเมื่อตัวเองเปิดปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งจะถูกเทิร์นกลายเป็นฝ่ายรับรองทันทีแต่น้ำตาลพูดประโยคนี้ออกมา ค่ะ ไม่ได้จะมายืมเงิน ช่วงนี้พี่เดือดร้อนนิดหน่อยอะแต่ว่าก็ไม่ได้จะมายืมเงินหรอกแต่แบบ เมื่อไหร่ก็ตามเอาประโยคอะไรก็ตามไปไว้หลังคำว่าไม่ได้ว่าจะจุดๆจริงๆเราหมายถึงสิ่งนั้นเช่นไม่ได้จะมายืมเงินนะ จริงๆจะมายืมเงินเราสองคนไม่สนิทกันอาจจะดูแปลกไปนิดประโยคพวกนี้อันตรายมากไอ้ที่ประโยคออกตัวเขาห้ามออกตัวเวลานั้นนิเขาเฉดคนถ้าน้ำตาลเปิดมาด้วยเฮ้ยเอเจคราวก่อนที่เอเจช่วยพี่ตอนที่แบบไปเอาติ้งแล้วพี่ปวดท้องนั้นพี่ยังจำได้ไม่ลืมเลยขอบคุณมากนะจะง่ายกว่า ครูกินครับแล้ ครั ว บผม อย่างเมื่อกี้ครับพี่น้ำตาลเนี่ยเขาลุกก่อนใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดผมเนี่ยจะแก้เกมครับผมต้องทำยังไง ข้อแรกเอเจต้องไม่นั่ง เพราะถ้าเมื่อไหร่เอเจนั่งเอเจเตี้ยกว่าเขาอำนาจการต่อรองเอเจน้อยกว่าเขาทันทีหรือออกไหมฮะฉะนั้นมันเหมือนกันเลยเราจะเข้าไปคุยกับพ่อแม่เราจะโน้มน้าวเราจะโน้นแน่แม่ยืนค้ำหัวเราอยู่ ไม่เป็นไรถ้าเราจะยืนขึ้นไปคุยกับแม่แบบดีๆถ้าเรานั่งอยู่แล้วสามารถแม่มานั่งคุยกับหนูก่อนเห็นไหมฮะมันก็จะโน้มน้าวได้ง่ายขึ้นเพราะสเตจของคน2คนอยู่ในระดับที่ใจเท่ากันกับใจเขาคู่นี้เลิศขนาดนี้ จริง คู่เราจะเลิศขนาดไหนอะ เดี๋ยวรอดูเลย ถ้าอย่างนั้นมันต้องไปชมกันเลย โจทย์ของเราเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ไหมครับ Oh my god
นี่คือร้านกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดังจินตนาการนะ คุณผู้ชายจะต้องซื้อใบนี้กลับไปให้ได้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ และใบเนี้ยในเอเชียใต้ทั้งหมดเดี๋ยวใบนี้ใบเดียว โดยคุณก๊อตจิ ค่ะ รับบทเป็นคอลเลกเตอร์นักสะสมบินมาจากต่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ถ้าไม่ได้กระเป๋าใบเนี้ยคืนนี้นอนไม่หลับสองคนจะมีเวลา1 นาทีครึ่งในการโน้มน้าวกันทำยังไงก็ได้ให้ไม่ตีกันพร้อมไหมฮะ พร้อมครับ และผมจะพาทุกคนไปอยู่ในร้านขายของแบรนด์เนมชื่อดัง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ เหมือนโจรเลยอ่ะคนเนี้ย เขาทำอะไรอ่ะ เขาเล็งๆอ่ะ เขาเหมือนเล่งๆเขาจะเดินออกไปเขาไม่จ่ายเงินหรือเปล่า คุณครับ ขอโทษนะครับ ผมขอดูใบนี้หน่อยได้ไหมครับ ขอโทษนะคะพอดีลองอยู่อะค่ะ ข ขอโทษทีค่ะ คือคุณช่วยวางกระเป๋าตรงนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าผมจะได้แบ่งๆกันดูอะครับ งั้นเดี๋ยวสะพายข้างนี้จะได้เห็นกันนะคะ สบายคนละข้างเหรอ งั้นผมขอลองจับเนื้อด้วยได้ไหมครับ จับเนื้อได้เลยค่ะ กระเป๋าครับผม โอเคได้ค่ะได้ค่ะ ขอโทษนะคะ ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ ใบนี้ 140,000 บาทค่ะ ใบนี้เหลือกี่ใบครับผม เหลือใบเดียวเหรอ ก็ผม คะ เอาใบนี้ครับ เดี๋ยวใส่กล่องแล้วก็ห่อของขวัญให้หน่อยได้ไหม โอ้ย คุณผู้หญิงหยิบไปดองก่อนหรือเปล่าคะ ไปโน้มน้าวคุณผู้หญิงเลยไปขอคุณผู้หญิงจะมาขอเอเซ เรื่องคือกูต้องเล่นด้วยใช่ไหมเนี่ยต้องมี ไปขอคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง แต่ใบนี้คือผมจองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ ขอดูเอกสารได้ไหม ได้ครับแต่เอกสารอยู่หน้าเชลฟ์แต่ผมคือใบเนี้ย จ้ะ คือแม่ผมอยากได้มากครับ จ้ะ ผมแล้วคือผมโทรจองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ ใบนี้เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าให้ดูตามเทรนด์ตอนเนี้ยค่ะอันนี้ไม่เหมาะกับผู้สูงอายุเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันเหมาะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นใบสีดำมันใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย แม่น้องอายุเท่าไหร่คะ ก็น่าจะพอๆกับประมาณพี่นะครับ โอเคตบมือเป็นไงบ้างฮะดูคู่นี้เขาทำมาแล้ว คือรู้แค่ว่าแม่ก๊อตคือพูดกับเขาแค่เนี้ย ใช้หางตาคุยกับเขา ส่วนน้องก็คือว่า น้องยังไง จะขโมย เอาให้ได้ กระเป๋าได้ จริง ๆ ต้องบอกว่า2คนพยายามเต็มที่แล้วปรบมือให้หน่อยได้ไหมเปิดขึ้นมาเนี่ยพี่ก๊อตเป็นคนเดินเข้ามาหยิบจับของดูก่อนเจเปิดประโยคไม่ได้เปิดประโยคด้วยคำว่าสวัสดี แต่เปิดประโยคด้วยคำว่าขอโทษนะครับสิ่งที่น้องก๊อตตอบกลับมานะฮะเราไม่ได้ยินเราเห็นแต่ภาษากายเขาบอกภาษากายอ่ะตะกี้เราบอกเสียงตาตัวใช่ไหมฮะเวลาจะอ่านคนอีกอย่างให้อ่านจากปลายเท้าถ้าปลายเท้าหันไปทางไหน เราสนใจสิ่งนั้นอยู่ เช่นสมมุติว่าปลายเท้าเราหันไปสู่เคาน์เตอร์อยู่นี่แปลว่าเราสนใจจะเอาไปจ่ายเงิน เราไม่ได้สนใจคู่สนทนา และเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่สนทนารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสนใจเมื่อนั้นจะยิ่งโน้มน้าวยากเสริมนิดเดียวว่าคู่นี้อาจจะฟังกันน้อยไปหน่อยพอมันฟังกันน้อยไปหน่อยปุ๊บมันเลยแค่พูดเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดจนลืมคิดถึงเป้าที่สำคัญที่สุดของการเนโกเชตคืออีกฝั่งได้อะไรถ้าเจแบบคือจริงๆใบเนี้ยฮะมันมีตำหนิเต็มไปหมดเลยคุณเป็นคอลเลกเตอร์นี่ผมว่าเอาใบตำหนิไปไม่เวิร์กมันมีอีกใบหนึ่งของร้านนี้เป็นรุ่นลิมิเต็ดแล้วเขาเก็บเอาไว้ผมมีคอนเนคชั่นผมคือคนเดียวเลยที่สามารถโน้มน้าวเจ้าของร้านนะให้เอาให้คุณได้ยิ่งคุณมาจากต่างประเทศคุณเหมาะกับใบนี้มากพูดเลยก็พูดแต่ว่าท้ายสุดนะเวลาเอาไปใช้งานจริงต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง ถ้าฟังกันมากขึ้นถ้าคำนึงถึงประโยชน์ของอีกฝั่งมากขึ้นคราวนี้ก็จะโน้มน้าวได้ดีขึ้นเราได้ทำกิจกรรม body language ไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยต้องผสมผสานทักษะการสื่อสารเข้าไปใช้กับคนในครอบครัวด้วย หลายๆครอบครัวเนี่ยมีคนที่มีหลากหลายอุปนิสัยอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการสื่อสารหรือวิธีการพูดคุยที่แตกต่างกันไป ที่จะทำให้แบบเราได้สิ่งที่เราอยากได้อะหรือว่าแบบประนีประนอมกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยถามก่อนเลย แต่ละคนเนี่ยคนในครอบครัวของเราที่เราอยู่ด้วยเป็นประจำเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไร ก็แม่ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ดุเสียงดังแล้วก็เจ้าระเบียบหน่อย แต่ว่าจริงๆ แม่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เดี๋ยวเล่าเองดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปร้องไห้ไม่ก็คือปรากฏเราบุกคือแม่ผม คือแม่ผมอ่ะคือเป็นคนดุครับแต่เวลาใจดีก็ใจดีมากๆเวลาดุก็ดุเลย หนูน้ำตาลล่ะฮะก็จริงๆแล้วที่บ้านหนูมีพี่ชายด้วยคือเป็นเรื่องปกติที่
แม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าข้างลูกชาย หรอ แล้วพ่อจะเข้าข้างลูกสาว ลูกสาวกับแม่จะไม่ค่อยถูกกัน ด้วยความเป็นแบบเฟมินิสต์ทั้งคู่ มันฟีลแบบผู้หญิง แต่ถ้าเวลามีปัญหาอะไร ก็คุยกัน เราจะคุยกับแม่เราจะไม่คุยกับพ่อต่อให้พ่อจะตามใจเรามากกว่า ฉะนั้นวันนี้ต้องมีกิจกรรม กิจกรรมของเรานะครับเป็นกิจกรรมการโน้มน้าวในครอบครัวเนี่ยแหละเพราะว่าทุกคนต้องเจออยู่แล้ว เด็กๆ แต่ละคนจะต้องจับฉลากเลือกว่าคุณจะเจอแม่แบบไหน น้ำตาล คุณแม่ห่วงลูกหัวโบราณลูกมีแฟนแล้วอยากพามาเจอแม่ อ่ะของเราละฮะคุณเจ ผมได้คุณแม่เจ้าระเบียบ ลูกขอแม่ออกไปเที่ยวกลางคืน แต่แม่ขอไปด้วย ชอบที่ แม่ขอไปด้วยเจฮะ ผมเป็นคุณแม่พูดจาผงผาง ลูกจะต้องขอเงินแม่ซื้อของชิ้นใหญ่ที่แพงมาก ลูกอยากซื้อสังหาริมทรัพย์122 ล้าน ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ไม่ถึงขนาดนั้น ใครจะเป็นแม่ มันจะเป็นใครล่ะ ไปชุบกันไหมล่ะ 2 3ยิง เฮ้คนชนะได้เป็นแม่ เกือบต้องเป็นแม่แล้วตัว น่าเสีย เมื่อเราได้แม่ที่ไม่ใช่ครูเป็นครูดีแล้วนะฮะไปดูกิจกรรมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงพร้อมแล้วปรบมือ คุณเอเจวันนี้เขาจะมากับความต้องการที่เขาต้องการซื้อของชิ้นใหญ่ที่แพงมากเป็นอะไรเขาอินโพรไวส์เองนะฮะแต่บุคลิกของคุณแม่เขาเนี่ยเป็นคนผงผางจะเป็นยังไงเขาจะสามารถโน้มน้าวแม่ของเขาเนี่ยนะฮะให้ในสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วปรบมือ แม่วันนี้คุณแม่ทำอะไรกินนะครับ ไม่เห็นเหรอ ใส่ไข่ลงไปต้มแกงจืดไข่น้ อ๋อครับ คุณแม่หิวน้ำไหมครับเดี๋ยวผม ำลูกแม่ทำกับข้าวอยู่หนูไม่เห็นเหรอ หนูทำไมต้องมารบกวนแม่ งั้นเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำให้แม่แล้วกันนะ บอกว่าทำกับข้าวแม่ไม่ได้หิวน้ำแทนที่จะไปเอาส่วนผสมอื่นๆมา แม่ครับ คือว่าช่วงนี้แม่ก็รู้ว่าหนูต้องออกไปฝึกงานบ่อยๆครับ แล้วไง คิดว่าต้องการรถนะครับ ฮะรถแล้วเงินที่แม่ให้ใช้อ่ะขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้ หรือว่ายังไง ถ้าแม่ไปรับไปส่งล่ะ ถ้าเกิดเนี่ยหนูมีมอเตอร์ไซค์สักคัน หนูก็ขับไปตอนเช้า โดยที่ว่าไม่ต้องลำบากแม่ รถติดด้วยหนูก็แบบแทรกอะไร ลูก ไป ที่แม่ไปรับไปส่งลูกอ่ะเพราะว่าแม่รักลูกนะ ใช้เทคนิคแล้ว กับข้าวเนี่ยถ้าแม่ไม่รักนะ แม่ไม่ทำให้ ก็ไปซื้อที่ตลาดมาให้ลูกกินก็ได้ แม่ครับคือหนูรู้ครับแม่แต่ว่าแค่มอเตอร์ไซค์เองอะแม่หนูว่าแม่ซื้อให้หนูได้อยู่แล้ว หนูก็แค่อยาก มันไม่อันตรายเหรอลูกมอเตอร์ไซค์อ่ะ แม่ก็รู้ว่าหนูไม่ได้ขับเร็วนี่แม่ก็สอนหนูตลอดว่าถ้าขับฝ่าไฟแดงมันไม่ดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้หนูก็แค่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทำงานแล้วกลับบ้านมาหาแม่แค่นี้ไงครับ ถ้าเป็นรถยนต์ไม่ดีกว่าเหรอ รถยนต์เนี่ยแม่มันอาจจะแพงไปหนูคิดว่ามอเตอร์ไซค์รถติดก็ผ่านไปได้สบายๆอยู่แล้วครับ ลูกจะเอากี่คัน โอ้ ให้กอดยังไม่กอดอีกเหรอ โอเค ปรบมือ อยากจะชวนทุกคนดูก่อนเลยอะฮะ คือเวลาเราเจอคนพูดเสียงดัง เรามักจะแปลงเสียงดังเหล่านั้นน่ะไปในเชิงลบ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราจะเนโกเชียตกันคือต้องฟังกัน เมื่อกี้ข้อดีมากๆของ AJ คือ AJ ฟังแม่เยอะ ตอนระหว่างแม่พูด AJ ฟังแล้วไม่แทรก การไม่แทรกนั่นแหละเป็นการทำให้แม่รู้สึกได้รับการยอมรับไกลๆทีนี้มีเสริมนิดเดียวเขาอาจจะโน้มน้าวได้ไวขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดเขาใช้ไม้เด็ด เช่นตอนนี้เขาพูดเรื่องรถไฟฟ้าคนเยอะเปลี่ยนจากรถไฟฟ้าเป็นโหแม่รถไฟฟ้า คนมันแน่นแล้วก็โควิด ผมอะไม่ได้กลัวตัวเองป่วยเลยนะ ผมกลัวป่วยแล้วมาติดแม่ แล้วผมมีแม่แค่คนเดียวต้องคิดนะคะเวลาจะโน้มน้าวว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาได้ประโยชน์อะไรทำให้เขาได้ประโยชน์และที่สำคัญคือทำให้เขาได้รับการยอมรับ และให้เขาว่ารู้สึกพิเศษแค่เนี้ยปิดจ็อบเยี่ยมยอดเมื่อกี้ผ่านคุณแม่แบบหนึ่งไปแล้ว เรามาดูคุณแม่อีกแบบ ได้ครับ คุณแม่ท่านเนี้ยเจ้าระเบียบคุณลูกก็คือนายเจเจ ครับผม นายเจเจเนี่ยจะต้องขอแม่ออกไปเที่ยวกลางคืน แล้วต้องไปคนเดียวนะห้ามพ่วงใครไป เพราะเขานัดสาวไว้ อุ้ยแม่รู้ไม่ได้ แม่รู้ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย เจลูก พี่สีแม่อยู่ไหนอะ อันนี้แม่ค่ะ อันนี้แม่ หนูเอาไม้มอไปซักให้แม่หน่อยค่ะลูกค้า วันนี้แม่ขยันจังเลยครับ ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านเรามันอยู่กัน2 คนอ่ะลูก เราต้องช่วยๆกันนะครับ ถ้าแม่ แม่ ไม่ทำใครจะทำถูกไหม ได้ครับเดี๋ยวผมไป
ได้เลยจ้า นี่ครับแม่ได้แล้วครับเอา อุ้ ไว้ ย ตรงไหน ไว ครับ มากลูกไวมาก วันเนี้ยผมมีเรื่องอยากจะขอคุณแม่หน่อยครับผม จ้าได้เลยว่ามาเลยลูกขา แต่ผมจะช่วยคุณแม่ทำความสะอาดก่อนครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะขอครับมันไปตอนกลางคืนครับ หนูใช้ไม้นี้ไม่ได้ผลนะ จะมาขอทำความสะอาดแล้วจะขอไปข้างนอกตอนกลางคืนนะแม่รู้ วันเนี้ยมันเป็นวันเกิดของอาจารย์ผมครับเขาชื่อว่าครูกีนแล้วเหมือนจะมีปาร์ตี้ที่ห้องเขานิดหน่อยอะไรเงี้ยตอนคืนอะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นปาร์ตี้อ่ะแม่ว่ามันไม่เหมาะไหมอ่ะเพราะว่ามันแบบมันคนหลายคนไปรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ แม่ แบบ อันนี้คือแบบเป็นคนกันเองหมดเลย แม่รู้จักเขาไหมคะ รู้จักครับมี เขามีใครบ้างลูกขา มีเอเจแล้วมีพี่น้ำตาลแล้วก็ อ่า พี่น้ำตาลนี่ไม่ต้องห่วงเลยแม่เขาเป็นผู้หญิงแบบคูลๆผมอยากไปแสดงความยินดีกับเขาเฉยๆคืองานเริ่ม3 ทุ่มแต่ผมกลับ4 ทุ่มครึ่งก็ได้ครับผม แล้วถ้าเลทล่ะ ถ้าเลทอะครับเดี๋ยวผมทำงานบ้านให้ทั้งอาทิตย์เลยครับ งั้นแม่ไปด้วยได้ไหมแม่เป็นห่วงอะลูก โอ้โหแม่มันอาจารย์เพื่อนๆผมก็เยอะอะผมว่าแม่ไม่ต้องไปหรอก มีอาจารย์ที่หล่อๆไหมคะ แม่อาจารย์เป็นผู้หญิงหมดเลย อ๋อย กเว้นคุกกี้ อ๋อยกเว้นครูกรีนอ๋อแล้วน้ำตาลนี่เขามีแฟนหรือยัง อันนี้ผมไม่แน่ใจแม่คือพี่น้ำตาลนี่เห็นว่าชอบหลายคนนะ แต่แม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมอะไม่มองพี่น้ำตาล ผมมองแต่แม่คนเดียวผมรักแม่คนเดียวครับ หรอ ใช่ครับแม่ แล้วตอนขากลับซื้อข้าวมันไก่มาให้แม่ด้วยได้ไหม ได้ตรงนั้นมีข้าวมันไก่อร่อยเลยแม่เดี๋ยวผมซื้อมาให้4 ทุ่มครึ่งถึงหน้าบ้านเลย งั้นเอาไปซักให้แม่ก่อนแม่จะได้ ได้ครับ ถูกแล้ว แม่ใจดีจัง แม่ใจดีนะคืออาจจะเป็นเขาเรียกเป็น tough case แม่อาจจะรับมือยากหน่อย ใช่ แล้วก็แม่เป็นคนพูดหวาน อ่า จริง ๆ การรับมือกับคนพูดโผงผางเนี่ยจริง ๆ แอบง่ายกว่าคนพูดหวานนะ อืม พอคนพูดหวานเราไม่รู้จะทำให้เขาหวานไปกว่านี้ได้ยังไง อืม ที่น่าสนใจเมื่อตะกี้คือ อยากให้ทุกคนปรบมือให้เด็กชายเจเจนะครับเพราะว่ามีความพยายามมาก เขาบอกการโน้มน้าวที่ดีคือต้องอย่ากีฟอัพภายใน1 นาทีแรก ส่วนใหญ่อะตัวตนจะเผยออกมาหลังจาก1 นาทีแรก เช่นจริงๆอะคืออยากไปใจจะขาดอยู่แล้วฝืนยิ้มแม่ครับแล้วพอพ้น1 นาทีไปอะถ้าเมื่อไหร่หลุดโอ้ยแม่ฟังไม่รู้เรื่อง อันนั้นออกมาคือจบเลยแต่เมื่อตะกี้เขาพยายามดีมากทีนี้มันมีนิดหน่อยแค่นั้นเองฮะเขาบอกการโน้มน้าวที่ดีต้องอยากโกหกพูดโกหกคือมันจะเป็นเหมือนตอนท้ายอะที่บอกว่างานนี้มีแต่ผู้หญิงล้วนครับเป็นผู้ชาย1 คนความน่าเชื่อถือมันจะตกลงทันที ฉะนั้นเพื่อนะฮะโน้มน้าวแล้วให้ได้ในสิ่งที่อยากได้ พูดความจริงแต่พูดหมดไม่เป็นไรแค่นั้นพอนอกนั้นก็น่ารักมากปรบมือคู่สุดท้ายเนี่ยน่าจับตามองมากเพราะว่าเป็นเรื่องของลูกสาวบ้างตะกี้ก็เป็นลูกชายไปแล้วไงโจทย์ของเขาไม่ยากไม่เย็นอะไรมันต้องเจออยู่แล้วในชีวิตจริงเขามีแฟน อ้าว แล้วอยากพามาเจอแม่ แต่แม่เนี่ยหัวโบราณมาก แล้วแฟนบอกว่าตัวเองเราก็คบกันมาตั้ง3 ปีแล้วอะตัวเองยังไม่ยอมรับเขาสักทีพาไปเจอครอบครัวถ้าตัวเองไม่พาไปนะเขาเลิกฉะนั้นวันนี้ลูกสาวจึงต้องพาแฟนมาเจอแม่ให้ได้ เขาจะโน้มน้าวแม่ได้ดีขนาดไหน ไปดูกันครับ ปรบมือ อุ๊ย วันนี้ทำอะไรกิน หั่นผลไม้เตรียมให้ลูกแหละ โอ้โห รักลูก แม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่แม่บอกว่าเราจะไปทำบุญกัน จ้ะ หนูจะมีเพื่อนไปด้วย1 คน หนูเคยบอกแม่ว่าจะไปกัน2 คนนะ ใช่แต่ว่าก็แม่บอกว่าถ้ามีเพื่อนมีอะไรก็ให้ชวนมาถูกไหมล่ะแต่ว่าเพื่อนหนูคนนี้เป็นผู้ชาย หนูมีเพื่อนผู้ชายด้วยเหรอลูก มีก็ แต่หนูไม่เคยเล่าให้แม่ฟังนะว่าหนูมีเพื่อนผู้ชาย ก็วันนี้แหละเลยจะมาเล่าให้แม่ฟังว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันแล้วเดี๋ยวหนูจะมีเพื่อนผู้ชาย1 คนที่หนูรู้จักกันมานานแล้วก็อยากจะพามาเจอแม่ ตาลลูก แม่เคยคุยกับลูกไว้ว่า ถ้ายังไม่ถึงเวลา ลูกไม่ควรมีเพื่อนผู้ชายนะคะ ใช่แม่ซึ่งถามว่าทำไมหนูถึงมาบอกแม่วันนี้ เพราะว่า 1. หนูคุยกันมาประมาณ3 ปีแล้ว ซึ่งมันเป็นเวลาที่หนูได้ศึกษาแต่เข้าใจว่าแม่ก็เป็นห่วงลูกอยู่แล้วหนูเข้าใจว่าลูกอ่ะจะยังเป็นเด็กในสายตาแม่เสมอ แล้ววันนี้หนูอยากจะพาเขามารู้จักกับแม่มาเปิดกับครอบครัวเรา ไม่อยากจะมีเรื่องโกหกกับแม่ ไม่อยากจะมีเรื่องที่ปิดบังแม่อยู่ แล้วก็อยากจะบอกแม่ให้แม่ฟังทุกเรื่องเลย มันคงจะดีมากๆถ้าเราสามารถคุยกับ
กับคนในครอบครัวได้เหมือนกับหนูมองแม่เป็นทั้งแม่เป็นพี่สาวแล้วก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่หนูอยากจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดถ้าหนูมีปัญหาอะไรกับเขาหนูอยากจะปรึกษาแม่หรือให้แม่เนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยได้ไหม ตาลเอาจริงๆแม่รู้เรื่องนี้เป็นคนสุดท้ายปะ ไม่ใช่แม่โอเคเพื่อนหนูรู้แต่ว่าเพื่อนหนูก็บอกว่าเอ้ยจริงๆควรจะบอกพ่อแม่ซึ่งหนูก็เห็นด้วยแต่หนูรอเวลาที่มันเหมาะสมแล้วหนูก็เชื่อว่าวันนี้ที่หนูมาบอกความจริงกับแม่ถ้าแม่ได้เจอเขาแล้วแม่เห็นหนูมีความสุขอ่ะแม่ก็จะมีความสุขไปกับหนูด้วยเหมือนกัน แล้วหนูมั่นใจว่าหนูดูแลตัวเองได้ จริงๆหนูก็ยังต้องมีแม่อยู่ข้างๆเนี่ยแหละหนูถึงวันนี้หนูถึงตัดสินใจมาบอกแม่ ถ้าหนูไม่รักหนูไม่บอกจริงๆ จะร้องไห้อะน้ำตาลจะร้องไห้แล้วอะ กินเวอร์ อินเวอร์ถามคุณแม่หน่อยอยากรู้ความรู้สึกคุณแม่ครับพอเจออย่างเงี้ยเรารู้สึกไงอะก็คือเรารักลูกเรามากอ่ะ เรามีลูกเราคนนี้คนเดียว อยากให้เขาแบบบอกเราทุกอย่าง หรือว่าบางทีเราสอนอะไรเขาไปอย่างเงี้ย อยากให้เขาแบบฟังเรา เขามาบอกเราว่าอ่ะเขามีคนที่รู้จักมา3 ปี เรารู้สึกอย่างแรกก่อนเลยคือเหมือนแบบ ทำไมเราไม่รู้ ทำไมเราไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเรารู้สึกว่าเขาจะดูแลตัวเองได้ไหม น้ำตาลน้ำตาลรู้สึกไงบ้างฮะ จริงๆอะหนูเอาเรื่องเทียบเคียงแต่มันเรื่องของหมาที่แบบเหมือน จะดีละ ขอเลี้ยงหมาเหรอ อยากเลี้ยงหมาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ ก็คือเป็ มอง นของรักเหมือนกัน ใช่แม่ก็มองว่าโตพอที่จะดูแลคนอื่นได้แล้วหรออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประโยคที่หนูก็บอกเขาว่าหนูเชื่อว่าถ้าแม่เห็นหนูมีความสุขอ่ะพ่อกับแม่ก็จะแบบมีความสุขไปด้วย ต้องบอกงี้ครับว่าคู่เนี้ยความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือจริง ๆ น้ำตาลเป็นคนเร็ว พี่ก๊อตก็เป็นคนเร็วไทป์ของคนเนี่ยเขาเรียกเป็นพวก heavy person ทำให้โอกาสของคนเหล่านี้เนี่ยจะได้ฟังกันน่ะยากขึ้นเมื่อดีเข้ามาน้ำตาลเริ่มคุยเป็น small talk เริ่มจับเริ่มพยายามที่จะมองหน้าเขาว่าแบบช้อนหน้าที่จะมองหน้าได้ความสนใจไปหมดเลยอ่ะอย่างที่ตะกี้เราเห็นแล้วเขาทำให้แม่เขาได้รับการยอมรับตั้งแต่หนูเข้าใจว่าแม่เป็นห่วงหนูมันคงจะดีมากถ้าแม่เป็นได้ทั้งพี่เพื่อนพี่สาวแม่ถามว่าแม่รู้เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยจริง ๆ แม่ก็คือรู้เป็นคนท้ายๆนั่นแหละแล้วก็ดีมากที่น้ำตาลเลือกที่จะพูดความจริงไปว่าเพื่อนหนูว่ารู้แต่วันนี้หนูว่าถึงเวลาที่จะมาบอกแม่เห็นไหมมันก็ได้ใจแม่อยู่ดีทั้งนี้ความจริงคำตอบก็คือใช่แม่รู้เป็นคนท้ายเขาเลือกที่จะไม่ปกปิดแล้วเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้มันสมูทขึ้นแม่ก็จะมีความสุขได้เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นเคสที่ดีมาก รักแม่ เป็นไงแม่ก็มีหลากหลายแบบ นะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเจอบุคลิกภาพแบบไหน เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าทักษะการสื่อสารน่ะสำคัญนะฮะไอการที่จะชักสุขเข้าบ้านได้เนี่ยจริงๆมันต้องมีศิลปะศิลปะในการเข้าใจกันนะฮะเอมพัตตีศิลปะในการสื่อสารคอมมิวนิเคชันนะฮะแล้วก็ศิลปะเรื่องของ emotional agility คือรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ถ้าเกิดสามารถทำตามนี้ได้นะฮะรับรองว่าชักสุขเข้าบ้านแน่นอน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะวิธีการเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนในครอบครัวน่ะมันหลากหลาย แต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน วันนี้พอเป็นแนวทางให้ได้เอาไปใช้กัน แต่ว่าก็ต้องมีการไปปรับใช้กันเองในแต่ละครอบครัวด้วยเนาะซึ่งจริงๆแล้วแต่ละคนได้อะไรกลับบ้านไปบ้างวันนี้จ้า ก็เริ่มที่ตัวผมเลยครับผมรู้สึกว่าทำให้ผมเนี่ยได้กลับมามองตัวเองจริงๆว่าคุยกับแม่หรือว่าเราเจอเหตุการณ์เนี่ยจริง ๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะเราควรจะมีวิธีที่มันซอฟต์กว่านี้หรือว่ามีวิธีที่มันดีกว่านี้ครับวันนี้ก็ได้เรียนรู้จากครูกีนครับผมก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเด็กหญิงน้ำตาลแล้วฮะเด็กหญิงน้ำตาล ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าโซเชียลสกิลเราเริ่มจากครอบครัวก่อนเลยสกิลเนี้ยหนูศูนย์มากในครอบครัวบางทีเราคิดว่าแม่เนี่ยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางซึ่งเราก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเหมือนกันวันนี้ได้มาเรียนสกิลได้มาเรียน body language ได้มาเรียน ECE แล้วเรารู้สึกว่าเทคนิคพวกเนี้ยใช้อย่างจริงใจกับคนในครอบครัวเราก็จะชักสุขเข้าบ้านได้ค่ะ ใช้อย่างจริงใจอันนี้สำคัญมากจริงใจ ทุกคนมีความแตกต่างกันหมดแหละเอาจริงร้อยพ่อพันแม่แม้กระทั่งพ่อแม่ของเราคนในครอบครัวของเราก็ยังแตกต่างกัน ทุกคนแตกต่างกันได้ แต่ต้องไม่แตกแยกกันนะครับก็จินะคำโค้ดซึ่งเรามาจากคณะอักษรอีกทีหนึงและที่ผ่านมาจนจบ 5 EP นะคะทุกๆคนค่ะที่มารายการเรานะได้เรียนรู้ทักษะการทำงานเป็นทีมนะคะทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ทักษะในการใช้เทคโนโลยีนะคะทักษะความคิดสร้างสรรค์ค่ะทักษะการรับมือกับปัญหาและการอยู่ร่วมในสังคมรวมไปถึงใน EP นี้นะคะที่เราได้เรียนรู้ social skills ไปนะคะที่ประกอบด้วย empathy ค่ะ communication
และ emotional agility ที่สำคัญมากในการสื่อสารนะจ๊ะ ครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณครูกีนมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ที่นำความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆ ดีๆ แบบนี้มาให้พวกผม 3 คนได้ใช้นะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณมูลนิธิ SCG นะครับผมที่ให้ความสำคัญในการเตรียมพร้อมเด็กไทยผ่านแคมเปญ Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอดนะครับผม ค่ะน้ำตาลเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียนรู้กันไปวันนี้เนี่ยทุกคนที่บ้านสามารถนำไปต่อยอดได้ แล้วก็ดูกันได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ทางบ้านนะคะที่ดูอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า ดูไปแล้วเนี่ยได้สกิลอะไรไปบ้าง แล้วก็เคยมีปัญหาอะไรที่บ้านบ้างไหมแล้วมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวจะไปตามตอบ ที่เพื่อนๆนะครับได้มาฝึกฝนนะครับทั้ง 5 EP ที่ผ่านมาเนี่ยลองย้อนกลับเข้าไปดูนะครับทุก EP เลยนะครับถ้าเกิดเราดูแล้วเราย้อนกลับมาดูอีก ผมเชื่อว่าเราคงได้ประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นแน่นอน และหลังจากนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับกลุ่ม Young Survivors และเหล่า Master นะคะรอติดตามชมให้ดีนะคะรับรองสนุกแน่นอนวันนี้ค่ะต้องขอบคุณ Master ทุกคนนะคะและน้องๆทุกคนนะคะที่มาร่วมรายการด้วยนะคะสามารถดูย้อนหลังค่ะ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดทาง YouTube Channel ของ GMMTV นะคะและก็ Facebook Fanpage Learn to Earn แล้ววันนี้พวกเราทุกคนนะคะขอลาไปก่อนนะคะ แต่ลาไปด้วยท่าประจำของรายการค่ะพวกเราพร้อมไหมพร้อมค่ะโอเค Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดวันนี้จะพาไปดูเครื่องมือเขาเรียกเสียงสี่สี โอ้ย เรามาดูเสียงสีที่หนึ่งกันก่อน ค่ะ ลองถือลูกบอลงี้ซัดใส่กล้องนะลองพูดกับกล้องนะว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้หนูสีแดงนี่เป็นสีพลังงาน สีที่สองเป็นสีเหลืองถือลูกบอลไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สีเหลืองเป็นสีสนุกสนาน เสียงสีเขียวไหนทุกคนถือลูกบอลขึ้นมานวดๆลองพูดสวัสดีครับสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ คราวนี้เปลี่ยนจากบอลเป็นลูกโบว์ลิ่งเป็นสีที่หนักแน่น สวัสดีค่ะ น้องกอดเสียงหนูรูดลูก โอ้อันนี้ไม่ใช่โบลิ่งแล้ว อันนี้เสียงโบราณ เสียงโบราณ เสียงสมัยก่อนเลยว่าเสียงโบราณ สวัสดีค่ะ ไม่ได้น้องกอด